นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่อง Jailboy The Series ตอนจบนะครับผม Final EP นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตกลงใครจะคู่กับใครนะครับผมแต่ก็คิดว่าคงแบบเชียนกับโฟร์มดคงได้คู่กันแน่นอนแต่บ้าบินกับบัวเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมแล้ว EP ก่อนในบ้าบินก็เปิดมาแล้วว่าเขาไม่ได้ชอบบัวนะฮะจนบัวเยี่ยวราดไปเลยนะครับผมแล้วก็ตัวบ้าบินเองบอกว่าเขาชอบโฟร์มดเดี๋ยวดูซิว่า EP นี้เขาจะจีบโฟร์มดยังไงแต่คิดว่าเราไม่เห็นเคมีของความเป็นบ้าบินกับตัวโฟร์มดเลยนะเราไม่เห็นในความเป็นเพื่อนแต่อยากจะรู้แค่ว่าตัวของบ้าบินเนี่ยเขาชอบโฟร์มดแล้วโฟร์มดจะชอบบ้าบินกลับบ้างหรือเปล่าหรือเคยชอบมาก่อนไหมเดี๋ยวเรามาดูกันต่อใน EP สุดท้ายของเรื่องนี้ดีกว่าเจอบอยซีรีส์นะครับวันนี้พี่แอมจะพูดนิ่งๆนิดนึงไปทำหน้ามานะครับผมมันหน้ายังมีความตึงๆอยู่เพราะฉะนั้นอาจจะยิ้มเยอะไม่ได้แสดงอารมณ์เยอะไม่ได้ขอโทษด้วยที่ต้องมาแบบว่ายิ้มเยอะไม่ได้ตอนจบเนาะหรือแสดงอารมณ์ไม่ได้ตอนจบเพราะฉะนั้น EP นี้อาจจะเขินหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าออกทางหน้าไม่ได้นะครับผมแต่อาจจะใช้การพูดแทนละกันโอเคงั้นเดี๋ยวมา react กันดีกว่าผมกับ Jailboy The Series EP สุดท้ายครับตอนจบของ Jailboy วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทางไอฉีอี้แล้วก็ทางลูกี้ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ Jailboy The Series ตอนจบครับไปเลย Line Box Jail Polish ตอนจบนะครับผมจะเป็นตอนที่ยาวที่สุดดวงกูนะจะได้ไหมเนี่ยสีซีเคร็ดเนี่ย Secret Color แอบเวอร์ก็เลยเขามีอย่างนี้แล้วเนาะเอาสีทาเล็บเจลเป็นแบบสีซีเคร็ตเหมือนกองสุ่มไม่นึกมุสาวะปึ้งคำสั่นปึ้งหุ้ยได้สีฟ้าแล้วแม่งไม่ได้สีซีเคร็ดแอปเปิลที่จบปึ้งอีกรอบอ่ะจุ่มอยู่เหรอเรียกว่ารุมจีบเห็นในสตอรี่น้องบ้าเลยอย่ามาเล่นด้วยครับถ้าได้สีซีเคร็ตอ่ะอย่าเพิ่งให้ร้านทำให้ได้ป่ะให้กูทำให้มึงคนแรกได้ป่ะวะจะใช้สกิลมาแอปจีบเหรอมึงไปทำให้คนอื่นเถอะไปเถอะมึงเอามาด้วย
คือยังไงดูอย่างเงี้ยดูไงบ้าก็มีความเป็นเพื่อนน่ะไม่ใช่ปล่อยให้บ้าจีบเลยนะเรายังหวั่นไหวกับเขาอยู่อ่ะยังไงก็แบบชอบเชียร์อยู่อ่ะเนี่ยเห็นไหมนั่งกับบ้าบินแต่ก็นั่งเพ้อนอยคิดถึงเขามึงมาทำเรื่องกับกูบ่อยๆอะเดี๋ยวก็ลืมแม่งได้มึงกูไม่อยากรีบมีแฟนนะไม่เป็นไรเลยมึงไม่ต้องรีบเลยกูขอแค่คุยไปก่อนได้ปะแต่ถ้ามีคนปังๆเข้ามากูไม่ปิดโอกาสตัวเองนะมึงเก็ตกูใช่เขาตรงมากอะนะไม่เป็นไรมึงกูรอได้ภาพรวมของมึงเข้าใจประโยชน์เดียวกับฉันในวัยน้อนเลยรอได้ไม่เป็นไรเรารักเขาอะแต่เขาไม่ได้รักเราเฉยๆเขาพยายามพูดอ้อมๆแล้วเนี่ยเราก็คิดถึงบัวเถอะเรามันก็เลดแฟลกอะเนี่ยชื่อตอนว่า Jailboy Outro แล้วเราก็มาเที่ยวไหลเที่ยวคือกับเขา มึงสู้ๆนะกูเห็นยอดวิวมึงแต่ละคลิปคือหลักพันแล้วนี่งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวกูช่วยเพิ่มยอดฟอลช่วยเมนช่วยแชร์ให้มึงได้ล้านไลค์เร็วๆเลยแต่ทำไงก็ได้มึงกลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะกูรู้สึกผิดหรือรู้สึกชอบแต่กักเขาไว้เพราะยังรักโฟมมดอยู่กูขอโทษดูมันทำมึงไม่กดกูได้ไหมไหนเสื้อมึงเปียกเงินถอยไปเลยแพ้ความอ้อนอยู่เขากูไม่ได้หอมขนาดนั้นไม่ต้องเอาไงชีวิตแรกชีวิตนะมึงทำกูเฮิร์ตแล้วก็เกือบตายใจวายตายอยู่ตรงนี้มึงต้องมาถ่ายติ๊กต็อกคู่ดีมั้ยไม่ใช่แค่คลิปเดียวทุกคลิปได้ดิอันนี้คือหายกดยังไม่ลืมไปอย่ามาใกล้กูไปเปล่าเสื้อเลือดน้องมีแม่เหล็กข้างใต้ด้วยอะมองอะไร Situationship เริ่มต้นอะไรจ้ะ
ความสัมพันธ์แบบว่า รักกันเป็นครั้งคราว ตามแล้วแต่สถานการณ์ เต้นคู่กับมึงยากอะกูขอซ้อม 0.75 ก่อนได้ปะ ไม่ 0.75 TikTok ไม่มี โอ้ย ผิดนิดเดียว เอาใหม่ เอาใหม่ อารมณ์แบบว่าคนต่างชาติที่รู้จักกันมาเที่ยวเมืองไทย มี แล้วก็มีอะไรกัน อยู่นะ คบกันเหมือนเป็นแฟนเลย แต่พอเขากลับบ้านไปก็ ตึ๊ก เป็นคนแบบ อ่ะ ต่างคนต่างโสดเหมือนเดิม ปั๊บ เขาเรียกว่า situation แล้ว ship แขนออกดีนี้ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ฟิลแบบนี้เลย เจอกันแล้วดูเหมือนแฟนกัน ตอนนี้ แต่พอ ลงนะ แยกกันก็คือคนละคนต่างคนไม่มีแฟน หมุนออกอีกนี่ฟังกูมึงมันนิดเดี เดี๋ ย ยว วไม่เอาเดี๋ยวกูทำตามดู ดับไหนอะนี่อันเนี้ย ชอบนะที่เขาจับมือเนี่ยถ้ามาดูลอตเตอรี่จริงๆมารอเขาขึ้นรถไฟฟ้า วอดยืมตังค์เลยดิ ไม่มีเงินสดอะสแกนไม่ได้ เท่าไหร่เท่าไหร่นะ ไปละ100 ค่ะ 100นะครับพร้อมเพย์เบอร์อะไรอ่ะ เดี๋ยวโอนมาให้เลย ต้องเอาไปเลยไม่เอาบอกมา ไหนได้เบอร์เขาไง โอ้ละ เรียบร้อยได้เบอร์ด้วยจ้ะ โหครับอย่าบอกนะเมมเบอร์ด้วยไปโทรไปอีกจะได้รู้ไม่ใช่มิจฉาชีพ เขาบอกเราทุกทางเราก็ต้องทำแบบนี้แหละจะได้เบอร์โทรเขา โอเคมิจฉาเชียนเจอกัน ไป เขามากวนใจเราอะ มึง กูขอโทษแทนมันจริงๆที่มันไม่ได้บอกเรื่องมึงตรงๆอะแต่มึงเห็นยัง มันลงสตอรี่ขอโทษมึงทุกวันเลยนะ ตั้งเป็นไฮไลท์ด้วย ผมไม่เห็น ถ้ามึงไม่โอเคกูขอโทษมึงลง TikTok ก็ได้นะ ไม่รู้เลยเชื่อกูจะซ้อม เต้นดีกว่า เต้นดีกว่า ถ้าพวกมึงไม่ได้เต้นกูจะเปลี่ยนเพลงพิกซี่ให้หมดมาครับจานกูไม่อยากเต้นกะคนเดียวมาเร็วลุก วันนี้แสดงอารมณ์ได้ไม่เยอะนะฮะ ไปทำหน้ามาเนาะดีแล้ว น่ารักเอานิ้วจิ้มแก้ม โอเค อ่ะ ปิดตา ปิดตาเอาแล้วนะ อืม อะไรวะเชียร์ก่อน แกก่อน แกก่อน อะไรอ่ะ ไม่รู้เราเอง นี่อะไรอ่ะมึงอ๋อโอเค เดี๋ยวกูทำให้ เห็นมึงสลับชาร์จนู่นนี่ทั้งวัน กูเลยตามมาให้ ใช้แม่งไปเลยคนเดียว ใช้
ช่างสังเกตนะมึงอยู่เฉยเลยเดี๋ยววันนี้กูจะบริการเอง อ้ายระหว่างคนหนึงบริการจีบอยู่อีกคนหนึงก็โทรมาหาจ้ะ เฮ้ยน่ารักเฮ้ยมึงมีติ๊กเกอร์นี่ เอามาแปลนี่ก็ไหนน่ารักบ้างวะ ก็น่ารักหมดทุกอันเลยไปเลย อันนี้เวลาหน้าเหมือนมึงเลย อันนี้ก็น่าเหมือนมึงสัตว์สกูเชื่อนะบ้านมีหมอชิดอะมีที่อะไรจอจี้กุยไปเนี่ยมึงอะ ฟิลมึง กูเต็มใจ เตือนมึงนอนทำอะไรตรงนี้อะไม่มีบาร์นี่ไง ดีใจฮะ ได้มาส่งแล้ว กลับได้แล้ว หอมไกล อ๋อ กูย้ายไม่อยู่ บ้านน้องปู่เจ้าแล้วตอนนี้ จะได้มาส่งมึงบ่อยๆไง เดี๋ยว ไปละ เขาก็จริงจังนะเขาก็ลุกจีบเอาจริงเอาจังอยู่นะโอ้เขาจะวาดให้ได้ด้วยนะเนี่ย สถานีต่อไป ปู่เจ้า next station ปู่เจ้า เขาหลับอีกไม่ตื่นอีก ผู้โดยสารโปรดทราบขอความกรุณาไม่สะพายเป้ด้านหลังหากมีผู้โดยสารหนาแน่นก่อนเดินทาง Attention please. Passengers are requested not to wear backpacks into the car. ปู่เจ้า เขาไม่ตื่นอ่ะทำไงดีอ่ะ ต้องไปปลุกเขาเปล่า ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อนะ มันเก่าไม่มงคลน่ะ ดำย้าย สรุปก็คือมาบ้านเขาเฉยเลย กูอัดเพลงเต็มเลยนะเว้ย เอาไว้รอฟังกับมึง เอากูหูดับมั้ง ก็เป็นไงบ้าง ซึมซับบรรยากาศร้านทำเล็บ
เห็นปะอ๋อแล้วก็ปลายวันนี้คำสั่งนะ ห้ามเปลี่ยน ห้ามแก้แบบมานาน ทุกเล็บมีความหมายหมดในสายตาเขาที่เขาทำมานี่เอารูปโฟมดมันติดไปเลยจ้ะเลิศเลิศครบทุกสิ่งที่โฟมดชอบ นี่ ที่มึงชอบกินหน้าโรงเรียนเนี่ยใส่ผงชูเยอะๆแล้วก็ไหนเลิกเดินขี้เกียจเดินใช่ไหมอ่ะอยู่แล้วมีตุ๊กให้ นี่ก็น้องแมวลายเสื้อมึงที่ไปซื้อที่สยามด้วยกัน แล้วก็แถมหมวก1 ใบไปซื้อวันนั้นเบื่อก็มีโรลเลอร์เบลดก็ที่มึงเล่นกากอันเนี้ย เดี๋ยวไปฝึกเพิ่ม อันนี้ไฮไลท์ต้มเล้งมันไม่เดะฮะอันนี้ให้เรียกว่าเละพริกเยอะๆไงผมชอบกินเลยอันนี้ไหนพี่ยองลีมึง อันนี้พี่ยองลีขายยำอยู่เนี่ยอีสัสอย่างน้อยก็มียองลีเลยหิวมาก มีองค์ลีด้วย อันอื่นมันก็รู้อยู่แล้วแหละนี่ก็ทั้งหมดที่กูรู้จักมึง หวานมาก แต่กูอยากรู้จักมากกว่านี้ นิวตีนยังเหลือเนี่ย พี่วิเชียนขอนะเอาเลยพี่วิเชียน เอาดิโอเค เดี๋ยวไปคิดลายกันลายเลตตี้เหรอเอาไม่มีเหรอ ไม่มี เดี๋ยวนะ ถ้าแบบนี้ไปต่อไปเรื่อยมันจะมาในทรงที่ไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่นะ ยอม มันจะไป18 บวกนะจ๊ะ น่ะ เห็นไหม18 บวกไหมล่ะ ฉันว่าแล้ว อันละ มือซนละ เก่งเท่นะ เก่งๆเท่ มือซุกซนเลย โอ้โห ตายละซนเกิน โอ้ ตาย เอาตาย มันเปิดมาที่โปรโมทเขาช่วยตัวเองเนาะ ตอนนี้มีคนช่วยมือให้แล้วไงนั่นแหละตาย เราก็สนนะ ข้างในเสือมันมีอะไรอยู่นะ
เราต้องลวงถ้ำเสือตายเล็บเธอแบบนั้นเธอจะไม่ขูดเขาเหรออุ๊ยเดี๋ยวก่อนจะคิดอะไรเนี่ยเธอเล็บมันข่วนได้นะเล็บมันโค้งๆมนๆอยู่นะเอาตายไม่คิดว่าจะมีฉากนี้ในซีรีส์ไทยจ้ะไปที่เตียงให้จบทำแบบนี้เดี๋ยวกางเกงจะเลอะนะฮะไปที่เตียงดีกว่าจ้ะเดี๋ยวกางเกงเลอะจ้ะถูกต้องที่สุดไปที่ห้องน้ำอาบน้ำด้วยกันจะได้ไม่เลอะ ฟังนะ อยู่ช่องกูอ่ะจะมาหวังพึ่งฟิลเตอร์ไม่ได้นะ หน้าตัวเองรับผิดชอบบ้าง มึงจะเอสมาเพื่อ เฮ้ย โอ๊ย พูดกี่รอบละ กี่รอบแล้วฉันเสียวหัวมากเลยตอนนี้ หัวอยู่ตรงนี้พอดี คลินิกที่ไหนก็ทำไม่ได้ จ้า อุ๊ยหัวอยู่ที่หัวอยู่ที่เรา หัวเขาก็โตเหมือนกันอ๋อ รู้สึกว่าหัวเขาโตขึ้น หัวเราสัมผัสได้ มึงเคยเย่มารุโกะกับโฟมดปะ บ้า แค่จีบกูยังเก่งเลย ไม่เคยอ่ะ น้อยปะ กูก็ไม่เคย น้อยปะ พูดอย่างนี้คืออะไร พูดอย่างนี้คือจะเย่มารุโกะกันเหรอ โอ๊ยแต่ก็หน้าตึงเจ็บ เคยคิดอยากลองปะ กับใคร ไม่มี พูดจริง กูก็อยาก ลองอะไร เอาแล้วเว้ย ชวนลองเย่มารุโกะแล้ววะ ลองกับมึงเลยปะ จะดีเหรอ ทำไมอ่ะ กูยังไม่เคยเลยอ่ะ กูก็ไม่เคย อ๋อต้องยังไงอ่ะ เริ่มไงดีล่ะ มึงเป็นไหมเนี่ย ใจเย็นดิ ต้องท่าอะไรบาลีปะไม่ใช่ ต้องนี้ค่ะ เด็กเนาะมันต้องเรียนรู้ไง
มันก็ต้องมีการ try ฝึกนู่นฝึกนี่กันว่าจะทำท่าไหนดี อะไรยังไงดี อันนี้ อะไร คือ อย่างนี้ ได้บอกตลกเจ็บเข่าอ่ะเอาทำไมต้องอุ้ยเบาๆดิเดี๋ยว คือ ขึ้น ต่างคนต่างร้องท่ากันว่าทำได้หรือเปล่า ขึ้นเอง แต่น้องบัวรู้จะเป็นแบบว่า สาวเกออกสาวเหรอลูกลูกออกสาวเหรอลูก มึงเป็นจริงไหมเนี่ย มันมา ตายแล้วจะมาดูอะไรเนี่ย ประวัติศาสตร์เด็กเจนซีเหรอ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะอ่ะยังไงคะ นอนพลิก เฮ้ยอ้าวไปไหนอ่ะอีบ้าเอาเลยดิอีกทีดิ มันสนจริงๆ ตาย ที่เราทำกันก็เหมือนแฟนอยู่นะ ว่าปะ situationship หรอ ตอนนี้บ้าบินเลสแตกสุดๆเลยอ่ะ ไม่มีใครกรีนเลยเรื่องนี้ธงแดงกันทุกคนเลยอ่ะ ทำไงอ่ะ โทษมึง กูนึกว่าแค่สนิทเฉยๆอะ โคตรเลสแฟลกกูถามจริงนะ ทำไมมึงไม่เลือกกูสักทีวะ ก็บอกแล้วว่าหน้ามึงขำผมมึงก็สีน้ำตาล ตามึงก็สีฟ้า ไม่ฟิลอ่ะ กูไม่เป็นฝรั่ง ไม่น่าจะใช้สาเหตุจริงๆ อุ้ยเธออุตส่าห์ไปย้อมผมดำให้เลยนะ เธอบอกว่าฉันเป็นฝรั่ง ใส่คอนแทคดำให้ด้วย เธอดูผู้ว่าบัวมันข้างรักบ้าบิ่นขนาดไหน ตาย ทำยังไงให้เราดูฝรั่งอยู่ดีลูก ให้ลูกใส่ตาดำเพื่อดูฝรั่ง วันนี้นะครับบัวเปลี่ยนลุคนิดนึง ส่งให้ดูว่ะ ว่าเปลี่ยนลุค
ลุกใหม่กูจึงปะพร้อมไปแรนดอมแดนซ์ละโอ้แล้วก็รอให้เขาตอบให้เขาดูเฮ้ยเนี่ย เวลาเราชอบใครเราก็จะทำเพื่อคนที่ชอบแบบนี้แหละ เหมือนที่บ้าปิ่งเขาทำให้ตัวโฟมดหาย ครับวันนี้นะครับบัวเปลี่ยนลุคนิดนึงนะครับ ก็คือผมนี่ผมดำด้านนะครับดำสนิทเลยแล้วก็ตาอันนี้ดำได้ไงอ่ะอันนี้ใส่คอนแทคนะครับ ก็ คนไลฟ์ พรุ่ง บ้า นี้ บิ่ง จะ ยั มี ง งานและน้อมดันที่สยามเนาะแล้วก็เจอกันที่นู่นเนาะก็อันนี้คือลุคของพรุ่งนี้ ก็มีความเป็นไทย ไม่มีบ้าบิ่นมาดูด้วย เพื่อทุกคนจะชอบนะครับ แต่ออนอยู่ แต่ไม่ดู มันรู้สึกตัวเองไม่ค่อยมีค่าเลยเนาะใช่ไหม สภาพ Blackpink Concert คืออะไร จะเลิกชอบพี่ลิซ่าแล้วเหรอ เฮ้ยพี่เชียร์ไม่รับโดนตัดสายต่างหากตั้งชื่อว่ามิจฉาชีพโทรไป20 รอบโดนตัดสาย เขาเรียนอยู่หรือเปล่า ฮัลโหลมึงโทษทีว่าเมื่อคืนกูโต้รุ่งทำงานถึงเช้าเปิดนอกยาวเลย ไม่ได้ยินที่มึงโทรมา อ๋ออืม แล้วเลิกเรียนแล้วเหรอ เลิกแล้ว อ๋ออยู่ไหนเนี่ย บ้านอาบน้ำก่อนนะ โอเค
อาบเสร็จแล้วไลน์มานะ แต่ถ้าไม่ตอบก็คือหลับขอมาปลุกได้เลยโอเค มาหาที่มหาลัยด้วย มารอเขาลงมาแต่เขาไม่ได้เรียนจ้ะวันนี้อ้ายอ่ะแต่ก็มีเหตุผลนะ ถ้าเขาหลับจริง เธอก็ไม่ควรนอยไหมอ่ะอ่ะนอยอีกแล้วจ้ะคือเขารู้สึกไม่ปลอดภัยในการรักกับคนเนี้ยรู้ป่ะกูก็ชอบมึงด้วยนะ เธอชอบจริงอ่ะ เอาไปสิเอาไป เคยชอบแต่วันนี้ไม่ชอบแล้ว คุณได้เข้าสู่ระบบฝากข้อความของหมายเลข นี่ 061 ก็หมาหัวเน่าเลยงงว่าอยู่ดีน้องเขาทิ้งเราไปทำไมงง เหมือนจะดูดีอยู่ทำไมน้องเขาหายไปงงแท็กซี่หัดเขาจับมือกับบาร์บินถ้าความรักมันจะปวดหัวขนาดนี้เลิกกันไปให้หมดเลยปะเฮ้ย เลิกไปเป็นไงไอ้นี่เพื่อนมึงอีกแล้วนะเต้นเปิดค่ะ อุ๊ยเห็นบัวแล้วว่ายังไง กูผสมลงค่ะเขาเป็นอย่างนี้ นี่ เอ้า อะไร ไอ้บ้า อ้าว เมื่อกี้ก็เดินมาด้วยกันไม่ใช่เหรอ ยังน่าสนใจกูอีกเหรอทักก็ไม่คุย แชทก็ไม่ตอบ บอกจะไปอาบน้ำอาบที่อะไรเป็นอาทิตย์ ไม่อยากรู้จักกันก็ไปเลยดิ มึง กูขอโทษ มึงจะเอายังไงกับกูกันแน่วะหึขอคนไม่เล่นได้ป่ะสัตว์จากเลิกยุ่งกับกูก็ทำให้เราไง ไม่ได้ตั้งใจอะมึงก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม เลดแฟก แบบ สุ เดิ ด มเก่ง แบบเดิมแบบไหนอ๋อคือไม่ได้ต้องการกูขนาดนั้นแต่ว่ามีไว้ก็ดีใช่ป่ะ ๆแบบกัก ไม่ อะ ใช่แบบนั้นมึง สรุปแบบไหนอะเพื่อน แฟน คนคุย ตอบกูได้ปะมึงรู้ปะร้านอะไรแม่งไม่มีค่าเยี่ยอะไรกับกูแล้วอะกูขอแค่ไลค์มึงคนเดียวกูก็พอใจแล้วอะแต่ถ้ามึงจะไม่มากดไลค์กูแล้วอะมึงก็อันฟอลกูไปเลย รักมากยิ่งกว่ารักเชียนไม่ให้รักเชียนอยู่แล้ว ยิ่งกว่ารักหมูอีก จะไม่พูดใช่ปะ
งั้นมึงเลิกกักกูนะเลิกกักกูสักทีเถอะกูจะเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ย รักเขาแต่ก็อยากจะรักษาสัญญาที่ให้กับโฟมเหมือนว่าจะรอเธอไม่มีอำนาจในการเลือกใดๆเลย เลือกให้เพื่อนตัวเองก็เลือกไม่ได้บ้าบินอย่าออกมาเห็นเชียนสภาพดีใจที่ได้เจอนะ เป็นไรอ่ะ ช่วงที่มึง บอกว่ากูกักมึงอะกูกักมึงจริงๆใช่ปะคือกูไม่รู้เลยอะว่ากูทำอะไรไปบ้างอะ เข้าใจแล้วใช่ไหมสภาพที่เชียนโดนถ้าใช้กูขอโทษเอาไว้ เคลียร์หน่อยน้อง อะไรพี่มึงเลือกโฟมหมดแล้วไม่ใช่เหรอ องลีมาแล้วองลีมาแล้วอุ้ยตายแล้วพี่การพี่คิมองลีว่ะองลีว่ะเต้นหลังองลีเลยว่ะมึงเอาให้ชัดได้ป่ะ เอาไง เลิศว่ะเลิศว่ะเคลียร์กันแบบสไตล์เจนซีว่ะ งอไงบัว ฮะ ชอบไม่ชอบแค่บอกกันตั้งแต่มึงเสียใจนะเว้ย มึงชอบมันแล้วมึงไม่บอกกูอะกูไม่อยากชอบมันอะกูแค่มันเว้ยมึงเพื่อนกูอะถ้ามึงไม่ชอบมันแล้วจะให้กูชอบมันได้ไงอะ ทุกคนติดล็อกตัวเองกันหมดจ้ะมึงทำให้มันเล็มที่บ้าให้ป้า
มึงเพื่อนกูนะเว้ยกูนั่งอยู่ข้างมึงมากูเรียนอยู่ข้างมึงอะ นิวเล่นดีเนาะ ถ้ามึงจะรักใครชอบใครอะกูก็ชอบด้วยแค่มึงบอกกูอะกูเพื่อนมึงนะรู้สึกผิดกับทุกคนเลยโอเคไม่ต้องห่วงไม่เป็นไร แสดงอารมณ์เยอะปวดหน้าโอเคมาทำในสิ่งที่ควรทำ ถ้าฉันนั้นบอกรักเธอไปแล้วเธอจะรักกันไหมถ้าฉันนั้นพูดไปจะต้องเสียเธอไปไหมไม่ได้กลัวแค่ยังไม่แน่ใจไม่รู้จะเป็นเรื่องบ้าไปไหมแต่เธอรู้เพื่อนคนนี้มัน สวัสดีทุกคนครับวันนี้นะครับบัวเปลี่ยนลุคนิดนึงนะครับก็คือผมนี่ผมดำได้นะครับดำชนิดเลยแล้วก็อันนี้ดำได้ไงอ่ะอันนี้ใช้คอนแทคนะครับก็พรุ่งนี้จะมีงานกวนตีนกูใช่ กูขอโทษ ขอโทษอะไร ใจเย็นกับมึงฟังกูก่อน ต่อจากนี้จะเป็นยังไง มึงจะลงคอนเทนต์นี้ต่ออะไรอะกูจะกดไลค์ให้มึงหมดเลย เป็นแฟนนะกูนะ โอ้ยหน้าตึงทำอะไรไม่ได้ แต่อุบปากได้ฮอปแล้ว แต่ถ้ามึงจะไม่เอากูแล้วอะบอกกูได้นะด่าได้แต่ว่าอย่าแรงมาก โอเค อันนี้คือตัดสินใจเรียบร้อยแล้วนะ พูดใหม่ดิ กลับมาเป็น ขออีกรอบ กลับมาเป็นโหมดปกติกัน ทำไมจะถ่ายคลิป เลิศทำมันเลิศบัว ขออีกรอบ ขออะไรนะเมื่อกี้ เป็นแฟนกันนะ น่ารักอ่ะขอถ่ายจอที่ก็องลีหน่อยหน้าเหมือนองลีว่ะหน้าเหมือนองลีว่ะใครหลอกกว่า ฉันว่านิวก็หล่อไม่แพ้องลีนะ อุ้ยนี่ก็เศร้าซึมเศร้าซึม ใครถ่ายรูปกับอองลีให้อะไม่ชอบเซลฟี่เนี่ย มึงโกรธเลยกูบอกว่า รู้กระทั่งว่าไม่ชอบไปเซลฟี่ แล้วใครจะถ่ายรูปกับองลีให้เธอล่ะว่าเธอไปเซลฟี่ไม่ใช่หรอ
มึงรู้ใช่ปะว่ากูชอบมึงอะกูอยากเป็นแฟนมึงมาตลอดตั้งแต่พ็อกซี่เพลงคนไม่คุยอะตอนนี้พ็อกซี่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่อะนุ้ย2 ปีแล้วนะที่มึงกับกูยังไปมากันอยู่เลยอะ แล้วมึงรู้ป่ะวันนั้นที่กูโทรไปหามึงแล้วมึงไม่รับอ่ะกูนึกว่ามึงมีคนอื่นแต่จริงๆแม่งไม่ใช่เว้ยคือแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยเว้ยกูแค่ระแวงไปเองอ่ะกูไม่ไหวแล้วมึงกูเจ็บมานานจนมันระแวงไปหมดแล้วอ่ะเป็นแฟนนะกูนะมันโคตรดีเลยว่ะ บอกอะไรตอนนี้อ่ะมึงไม่ไว้ใจกูก็เจอแค่ทำเล็บทุกเดือนก็ได้ โอ้ยแต่เข้าใจโฟมดเลยอ่ะ อันนี้ระแวงแฟนเก่าจนแบบไม่กลับไปคบแฟนเก่าแม้จะง้อขนาดไหนก็ตามตายอันนี้ก็หวานเกินพอเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยไฟฟ้ามีแฟนใหม่แล้วโฟมอสว่าเดี๋ยวกูไปทำเล็บมือกับพี่เชนมานะคือบัวมันอยากทำเล็บมืออะมึงโอเคปะวะทำเลยบัวมึงก็เจ็บบ่อยอะ งั้นกูไปทำเลยนะเจอกันมึง แจนไปฮะ พี่วิเชียรมารับจ็อบอยู่ที่สยามเหรอตกลงเธอจะเป็นแฟนกับเขาสักทีไหมอ่ะมันต้องได้แล้วล่ะกล่องซีเคร็ตอะสักทีเนาะสักทีถ้าไม่ได้ฉันจะซื้อกล้วยทอดฝั่งตรงข้ามให้เธอแล้วนะเฮ้ยซีเคร็ตเว้ยซีเคร็ตเว้ยพี่เชียนบอกว่าเก็บซีเคร็ตไว้ฉันทาให้นะเธอจะให้เขาทาให้หรือเปล่าจะได้รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนจะบอกนะว่าทำเหมือนแฟนรักอารมณ์แบบว่ารักกันเป็นแฟนกันนาทีสุดท้ายของโอ้ยเขามีไฮไลท์โฟมดไว้เลยนะจุ่มหาซีเข็ดให้โฟมดโอ้ตายแล้วฟิวโพสขอโทษของไฟฟ้าเลยปีที่แล้วเนาะสิงหา2024คอนเสิร์ตพ็อกซี่ก็ปีที่แล้วปลายปีตุลาคมไปหาเขาได้แล้วพอแล้วลองไว้ใจเขาอีกสักทีนึง
อ๋อหนูว่าพี่เชียนจะเปิดร้านเปล่าอุ้ยสวยมาก ใช่ไหมอุ้ย เสร็จแล้ว อุ้ยใช่เหรออีเหี้ยอุ้ยชิงไอกิเตอร์อะวิบวับแววอ่ะ วูบอ่ะ รูปเลย วูบอ่ะ พี่วิเชียน ผมขอลายเล็บเหมือนบัวเลยนะ ฮะ ทำคู่กัน เนี่ย อันเนี้ยนะ มาอีก10 เล็บเลยทำคู่กัน คู่ใคร คู่ละไง เนี่ยนะ 10 เล็บ ใช่ ไม่จริง จริง บ้า พูดจริง คู่นี้ หวานเกินนะคุณเนี่ยพี่เชียนอิจฉาละอุ้ยเห็นเขานั่งรอเขาไม่เข้าไปหาเลยนะเจอแล้วจ้ะเลิศแปรลักษณ์จบที่แหลมพรหมเทพเรื่องนี้ก็จบที่ลีโดนี่แหละ กดทีเดียว ได้เลย จริงปะเนี่ยกูกดจนร้านรวยแล้วอะ เห็นแล้วค่ะมึงว่าถ้าเราโตขึ้นเราจะนั่งทำเล็บบ่อยๆอยู่ปะวะ ก็ต้องไปบ้างแหละวันนี้กูขี้เกียจทำเล็บให้มึงหรือบางวันกูยุ่งจะไม่ตอบไลน์แต่กูจะบอกมึงนะ มีนะสมหวังที่ไม่ใช่ชื่อคน ทำเล็บได้เดียวกันปะ จบแบบนี้แหละ พอละจบแบบนี้ตามคำร้องของธรรมที่ควรจะเป็น ขอดูสีพิเศษหน่อยสิถ่ายแล้วเป็นดาว โอเค เลิศคู่นี้ก็อีกคู่หนึ่งเขาเล่นเหมือนกันทุกเลสโอ้ยเด็กก็เลิกกัน โอ้ไอวิวเลิฟเวเลิฟยูจ้ะอันนี้ก็โอ้ยโอเค ไม่จบแบบแบดเนาะให้ระหว่างตอนจบก็ยังดีอุ้ยเชียนเป็นแฟนโฟร์มอสจบจบแล้วนะครับผมพี่แฮมวันนี้อาจจะเห็นหน้าพี่แฮมตึงๆหน่อยนะ ตอนที่ดูก็คือเหมือนอาจจะแบบแสดงอารมณ์เยอะไม่ได้ยิ้มเยอะมันจะปวดนะครับโอเคเรามาคุยกันดีกว่าตอนจบแล้วโหตอนแรกคิดว่าจะจบแบบดราม่าแต่ก็คิดว่าแหละเขาคงต้องให้มันจบแบบแฮปปี้เพราะว่ามันเป็นบริษัทของเขาเนาะลูกกี้เนาะเปิดมาใหม่เขาก็อยากจะสร้างคู่จิ้นเหมือนกันถ้าเขาให้จบแซดมากๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เด็กน้องๆขายลำบากนะครับผมการจะขายความเป็นนักแสดง1 คน 2 คนเนี่ยมันขายลำบากมันก็อาจจะต้อง drive ด้วยความเป็นคู่จิ้นด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งคือเนี่ยคนดูซีรีส์ Y เนี่ยก็คาดหวังแหละส่วนหนึ่งเนาะก็ไม่อยากให้มันดราม่ามากก็อยากจะให้มันจบแบบแฮปปี้และมีปลายทางของมันแต่ตอนแรกก็คิดว่าแบบเขาจะหาทางลงยังไงให้ความรักมันลงตัวตอนแรกนึกออกแค่ตัวของเชียน
กับตัวของโฟมดว่าจะให้2คนนี้มันรักกันอยู่แล้วเพราะว่าเชียนมันโหทุ่มจีบโฟมดขนาดนั้นมันเหลือว่าแค่โฟมดยอมให้อภัยแล้วก็ยอมที่จะเปิดใจอีกครั้งหนึ่งก็คงจะรักกับเชียนได้แล้วนะครับผมแต่จะเห็นว่าตั้งแต่เปิด EP มาเนี่ยตัวของโฟมดเอ็มแฮมจะเหมือนกับไม่เลือกเชียนสักทีมีความค้างอยู่ในใจแต่เขาก็มีเหตุผลในกับตัวละครนะแต่คู่ที่เราเซอร์ไพรส์กว่าคือคู่ของบัวกับบ้าบินนะครับผมบ้าบินบัวเนาะบ้าบัวซึ่งคู่นี้เนี่ยตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้มีแฟนหรือไม่ได้เป็นแฟนกันนะครับผมแต่สุดท้ายก็อาจตกลงมาได้เป็นแฟนกันจริงๆนะก็ด้วยความที่ว่าแต่ละคนก็มีเหตุผลว่าทำไมถึงแบบเลือกไม่เลือกอะไรนะครับผมอย่างในอินเคสเนี่ยก็คือว่ามันเปิดมาด้วยการที่บ้าบินพยายามจะอยู่ใกล้โฟมดอยู่มันเหมือนกับฉันยังชอบคนนี้อยู่ฉันยังอินกับคนนี้อยู่แต่เราไม่เห็นเคมีของ2คนนี้เลยตัวเขาเองก็รู้สึกแหละว่ามันไม่เห็นเคมีของความรักกันเลยและตัวของโฟมมันก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่าถ้าฉันเจอใครที่ดีกว่าฉันขอไปเจอคนนั้นเนาะเพราะฉะนั้นฉันคิดกับเธออาจจะแค่เพื่อนแต่ฉันอาจจะเคยชอบเธอนะมีการบอกว่าเคยชอบเธอด้วยนะแต่จังหวะที่บอกชอบเธอมันอาจจะเป็นจังหวะที่ตัวเขากำลังงอนพี่เชียนอยู่ก็ได้นะอันนั้นเราไม่ถือว่าเป็นแบบมีแวลูของการพูดแล้วกันนะครับผมเขาตอนนั้นเขาพยายามจะจับมือของบ้าบินเต้นflash dance กันนะครับผมซึ่งตัวของตัวตอนนั้นรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นแค่การแบบว่าแสดงของความแบบที่โมโหพี่เชียนมาก็เลยมาลงเลยแบบมาชวนตัวบ้าบินในการเต้นนู่นเต้นนี่ทำตัวใกล้ชิดกับบ้าบินเผื่อจะชอบบ้าบินได้บ้างแต่จริงๆลึกๆมันคงชอบไม่ได้ตัวบ้าบินเองก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาแต่ลึกๆตอนนั้นมันเปลี่ยนไปแล้วลึกๆตอนนี้คือบ้าบินเขาอยู่กับบัวจนเขาไปขอคืนดีกับบัวเนาะเพราะบัวโกรธเขามาก EP ก่อนเนาะที่ไปบอกว่าไม่ชอบเขาอะไรเงี้ยจนมาขอคืนดีได้แล้วคำตัวกับมาสนิทกันใหม่ไปง้อมันเรียบร้อยแล้วมันสนิทกันแบบมันเกินครับผมชอบพาร์ทของการเล่า18 บวกเนาะว่าขณะที่ตัวของโฟมมดเนี่ยกลับไปหาพี่เชียนใหม่เนี่ยมันก็มีโมเมนต์ของความแบบยังไม่อยากกลับไปหาพี่เชียนนะยังอยากจะรู้สึกว่าอยากจะทิ้งระยะฉันกลัวมันพารานอยไปหมดแล้วความแบบฉันรู้สึกกังวลไปหมดแล้วกับความแบบจะรักพี่เชียนกลัวพี่เชียนจะมีคนอื่นกลัวพี่เชียนจะทำซ้ำรอยกับที่เคยทำมาอะไรเงี้ยกลัวสุดท้ายแล้วความรักมันจะเป็นไปไม่ได้เวลาเข้าใจโฟมดมากๆเลยเวลาเราเจอความรักที่มันแบบหลายๆทีของการโกหกบ้างช้ำใจบ้างเราจะรู้สึกกังวลกับคนตรงหน้ามันทำให้เขาไม่กล้าเปิดใจแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็เป็นห่วงนะพี่เชียนก็จีบแรงมาตามรับไปส่งอะไรเงี้ยเรียนมหาลัยย้ายกลับมาอยู่ปู่เจ้าบ้านเดิมของตัวเองไม่อยู่หอแล้วเพื่อให้โฟมดแบบเจอตัวง่ายขึ้นอะไรเงี้ยเพื่อไปส่งโฟมดได้ง่ายขึ้นแต่สิ่งนี้มันคือทำทุกอย่างทำทุกอย่างเลยแม้กระทั่งว่าถ้าเธอกดได้เจลเล็บเจลที่เป็นสีพิเศษเธอรอฉันนะเดี๋ยวฉันจะมาทำเล็บให้เธอคือเข้าทุกทางแล้วแต่ก็รู้สึกว่าตัวของโฟมดเองก็พยายามจะหลีกหนีจนโฟมดไม่ยอมตรงที่ว่าเห็นเขามานั่งรอที่รถไฟฟ้าแล้วก็หลับไม่ลงที่ปู่เจ้าก็สุดท้ายก็เลยต้องแบบว่าไปอยู่กับไปช่วยเตือนเขาไปหาเขาเอารูปไปคืนเขาแล้วก็สุดท้ายได้ไปบ้านเขาตอนอยู่บ้านเขาก็ทำเล็บกันนู่นนี่นั่นเนาะจนมันเผลอเรอไปถึงขั้น18 บวกนะครับผมมีการล้วงนู่นนี่นั่นกันนะฮะซึ่งไอตอนที่ล้วงเนี่ยรู้สึกว่ามันก็ก่อนหน้านั้นโฟมคือทำคนเดียวเนาะก็ล้วงด้วยมือล้วงตัวเองตอนนี้ก็คือมีคนให้ล้วงแล้วนะครับผมก็เป็นฟิลแบบก็ไม่คิดว่าจะมีฉากแบบนี้ในซีรีส์ที่เป็นวัยรุ่นประมาณนี้แต่ก็เข้าใจได้ในบริบทของพวกเขามันอาจจะทำแบบนี้ได้อยู่แล้วด้วยความที่มันเป็นการแบบ try เนาะการลองครั้งแรก first time ของเด็กๆมันก็เริ่มมีความรู้สึกแบบอยากจะลองอะไรที่มันไม่เคยทำดูบ้างแล้วก็ถึงขั้นไปอาบน้ำด้วยกันเนาะมันคงทำตรงนั้นไม่ได้แหละแต่มันจะเลอะกางเกงเอาก็ต้องไปอาบน้ำด้วยกันนะครับผมก็แสดงสื่อแต่ก็เขาไม่ได้ทำให้มันดูขนาดนั้นนะว่าแบบเป็นฉากเลิฟซีนแบบถอดเสื้อเลยก็แบบเป็นเหมือนเด็กวัยรุ่นเบาๆก่อนนะช่วยกันเสร็จแล้วก็ตัดมาที่เห็นขาในห้องน้ำก็เป็นฟิลแบบนั้นก็ให้เล่าเรื่องไปแหละให้ภาพมาเล่าเรื่องว่า2 คนนี้อาจจะมีอะไรกันแล้วก็เคยลองมีอะไรกันแล้วอาจจะไม่ถึงขั้นแบบแบบสอดใส่แต่ก็อาจจะมีอะไรกันในมุมของการที่ว่าแบบช่วยกันเรียบร้อยแล้วมีการเห็นโป๊เปลือยกันเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยแต่หลังจากนั้นมันก็เกิดความสัมพันธ์ที่มันแนบแน่นขึ้นมาแต่พอเขาโทรหาพี่เชียนกับไม่รับสายมันทำให้เขากังวลอีกแล้วว่าตกลงพี่เชียนอยู่ไหนพี่เชียนเป็นอะไรไปถึงขั้นรอที่หน้าคณะจนมารู้ว่าพี่เชียนแค่นอนหลับเฉยๆโฟมก็รู้สึกว่าโอเคฉันกังวลกับความรักครั้งนี้มากเกินไปฉันอาจจะคบกับเขาไม่ได้จริงๆก็ได้ฉันเอาตัวเองออกมาดีกว่าก็เลยมาหาบ้าบินแทนพี่เชียนก็เป็นบ้าเป็นบอไปเลยว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีหายไปอีกแล้วอะไรเงี้ยขณะเดียวกันการเล่าพาร์ท18 บวกเขามันดีมากเลยนะเขาตัดมาอีกฝั่งนึงคืออีกฝั่งนึงก็กำลัง18 บวกเหมือนกันนั่นคือตัวของบ้าบินกับบัวกลับมาสนิทกันใหม่ก็เริ่มเลยเถิดนะครับผมความรู้สึกมันไปไกลแล้วมันเริ่มรักกันไปเกินมากแล้วอ่ะบัวก็รักบ้าบินก็รักเอาหัวมานอนตรงตักนะครับผมบัวก็รู้สึกแข็งขึ้นมานะครับผมแข็งขึ้นมาปุ๊บอีกคนนึงเขาแข็งเหมือนกันนะต่างคนต่างแข็งพอแข็งอีกคนนึงก็รู้สึกว่าฉันต้องเอาตัวออกห่างก่อนรู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วสัมผัสได้หัวมันมีอะไรนูนๆขึ้นมา
ก็เลยเอาตัวออกห่างกลายเป็นว่ามันยังกักตัวเองความรู้สึกตัวเองไว้กักเขาไว้ด้วยกักความรู้สึกตัวเองไว้ด้วยนั่นคือบ้าบิ่นนะฮะจนอยากจะลองทำอะไรด้วยกันก็มีการมาถอดเสื้อจะเหมือนจะมีอะไรด้วยกันแล้วก็บัวก็ถามว่าตกลงนี้เป็นโหทำเหมือนแฟนกันแล้วนะบ้าบิ่นก็รีบยั้งตัวเองแล้วเอากลับมาว่าไม่ใช่แฟนกันพอบ้าบิ่นให้คำสัญญากับโฟมหมดเวลาว่าถึงโฟมมันไม่ชอบเดี๋ยวฉันรอได้แต่อีกอย่างหนึ่งที่บ้าบิ่นกักตัวเองไว้คือเขารู้ว่าโฟมหมดไม่ชอบบัวเขาเลยรักโฟมหมดมากและแคร์โฟมหมดมากๆก็เลยรู้สึกว่าการรักบัวคือความที่เขารู้สึกผิดกับตัวโฟมหมดมากๆคนที่เขารักมากๆมันเลยเหมือนเกิดความสับสนนะครับว่าตกลงฉันต้องแคร์ใครกันแน่ใครคนเป็นอันดับหนึ่งในใจฉันเหมือนตอนนี้เขากำลังยกโฟมมดเป็นอันดับหนึ่งในใจเขาเพราะว่าโฟมมดเป็นทั้งเพื่อนของเขาเป็นทั้งคนที่เขาแคร์มากๆและเป็นคนที่เขาอยากจะจีบและอยากจะเป็นแฟนด้วยมันเลยกลายเป็นว่ายกโฟมมดขึ้นเป็นอันดับหนึ่งมันสิ่งที่โฟมมดคิดโฟมมดแคร์เขาเป็นห่วงโฟมมดหมดเขาไม่อยากให้โฟมมดรู้สึกแย่นะครับผมขณะที่ตอนนั้นนะว่าตัวของบัวมันเป็นแค่ที่2แต่ใจโคตรรักบัวเลยอะอยากจะยกบัวเป็นที่1แต่มันทำไม่ได้เพราะว่าเขารู้สึกว่าที่1ของเขายังเป็นโฟมมดอยู่เราชอบโมเมนต์ตรงนี้มากๆจนสุดท้ายแล้วเขาก็หนีออกไปจนสุดท้ายบัวมันทนไม่ได้แล้วบัวมันรับไม่ไหวแล้วสิ่งที่เขาพูดกับบัวมันโคตรจะเรดแฟลกเลยคือฉันชอบคนผมดำตาดำไม่ได้ชอบฝรั่งแบบเธอบัวทำสิ่งที่ตัวเองไม่เคยไปทำสิ่งนั้นคือทำใส่คอนแทคเลนส์ทำผมดำเป็นสิ่งที่ไม่เป็นตัวเองที่สุดแล้วจนรู้สึกว่าตัวเองแยกกับตัวเองลง TikTok ไปเพื่อให้เขาไลฟ์เพื่อรอไลฟ์จากเขามันทำให้เห็นว่าภาพของบัวที่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยมันคือบัวที่คลั่งรักคนหนึ่งมากๆที่ไม่เคยเห็นตั้งแต่ EP 1จนถึง EP นี้นะฮะพอสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เลยลงไปเขาก็ไม่ไลค์ลงไปเขาก็ไม่ดูส่งไปเขาก็ไม่สนใจหายไปเป็นอาทิตย์นะครับผมกลับมาถึงมาเจอกันในงานเต้นเนี่ยก็คือแบบตัวของบ้าบิ่นก็เห็นแล้วก็อยากจะเข้ามางออีกจนบัวถามว่าเลิกกักฉันได้แล้วเลิกทำแบบนี้ได้แล้วเราเป็นอะไรกันหรือเปล่าก็ไม่ได้เป็นก็เลยจบกันไปจนได้ไปเคลียร์กับเชียนที่มาหาโฟมมดในงานนี้เหมือนกันเนาะถึงรู้ความจริงแล้วก็เข้าใจสิ่งที่เชียนเจอกับตัวของบัวมาก่อนหน้านี้ว่าฉันกักเธอไว้ใช่ไหมก่อนหน้านี้ฉันไม่เลยรู้ตัวเลยฉันเพิ่งมารู้ตัวแหละว่าสิ่งนี้เรียกว่าการกักซึ่งฉันโดนกับบ้าบิ่นเหมือนกันก็เลยเข้าใจหัวอกแล้วก็ขอโทษพี่เชียนเป็นการปลดล็อกหนึ่งแล้วสิ่งที่พี่เชียนค้างคามาตลอดว่าตกลงแบบฉันทำอะไรลงไปแล้วบัวก็ไม่เคยขอโทษในสิ่งนั้นเลยสุดท้ายได้มาขอโทษกันนะฮะอาจจะเป็นกรีนแฟลกเบาๆของตัวละครเลดแฟลกแต่ก็คือเป็นการที่รู้สึกว่าฉันได้พูดขอโทษออกไปแล้วก็สุขมันหายกันแล้วเรียบร้อยมันเป็นการจบแบบจริงๆมันเป็นความจบที่ทำให้ตัวพี่เชียนรู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่โอเคสิ่งนี้ฉันต้องเคลียร์แทนบัวก็เลยมาหาบ้าบิ่นแล้วก็แกเป็นอะไรกันแน่ขอเคลียร์หน่อยได้ปะเขาชอบแกขนาดเนี้ยแล้วแกกักเขาไว้ทำไมแกจะชอบก็ไม่ชอบก็บอกเขาสิแกจะชอบโฟมมดก็ชอบโฟมมดสิแกเลือกโฟมมดแล้วไม่ใช่หรอแล้วก็จะมากักเขาไว้ทำไมอีกเพราะว่าเขาเห็นตอนที่เต้นเนี่ยตัวโฟมมดจับมือบ้าบิ่นเนาะเขาคิดว่า2คนนี้เลิกกันแล้วเขาก็เลยแซดคิดว่าตัวของโฟมมดทิ้งเขาไปแล้วเนาะก็เลยงงสุดท้ายก็เต้นกันไปเต้นกันมาชอบจังหวะฉากนี้มากๆมันเป็นการที่แบบความเจนซีสูงมากๆนั่นคือการที่เต้นไปเคลียร์ไปเต้นไปเคลียร์ไปแล้วมาพร้อมกับพ็อกซี่อีกนะฮะพี่พ็อกซี่ก็เต้นข้างหน้าไม่สนใจใครเลยไอตัวของโฟมก็เต้นหลังองลีเพราะคิดว่าตัวเองหล่อเหมือนองลีจริงๆอาจจะหล่อกว่าก็ได้แล้วแต่ใครจะมองทีนี้ก็เต้นกันไปเต้นกันมาสุดท้ายก็มาเคลียร์กัน3 คนจนโฟมมดรู้ว่าสิ่งที่มันเป็นแบบนี้ไม่ถูกต้องแล้วก็เลยพูดไปเคลียร์ว่าเราเป็นแค่เพื่อนกันเว้ยแล้วมึงชอบอะไรกูดูมึงออกกูคบกับมึงมามึงชอบบัวมาแล้วใช่ไหมตอนนี้แต่มึงทำไมถึงมึงไม่บอกเขาว่าชอบเขาทำไมถึงเป็นแบบนี้จนบัวแบบรู้สึกผิดร้องไห้ออกมาแล้วสารภาพว่าฉันกลัวแค่เธอไม่ชอบบัวฉันก็ไม่อยากจะคบกับบัวนะจนแบบโฟมมดแบบน้องนิวเล่นดีมากจริงเล่นดีทุกคนนะฮะแต่ช่องนิวคือแบบมันเล่นความแบบอินเนอร์แบบน้ำตาหยดแบบกูก็รู้มึงเป็นเพื่อนกูไงแต่มึงเลือกอะไรก็เลือกมึงอย่ามาคิดถึงกูขนาดนั้นกูรู้มึงรักกูมากคือแบบมันเป็นความหลายอารมณ์จนแบบร้องไห้คือเข้าใจแล้วมันเป็นแบบมันมวลอารมณ์3-4อารมณ์พร้อมๆกันจนรู้สึกว่าคนน้องเล่นดีมากมันเหมือนในแววตานั้นมันคือซ่อนอารมณ์ที่แบบหลากหลายเอาไว้อยู่แล้วความสับสนเอาไว้อยู่จนสุดท้ายแล้วก็รู้สึกผิดกับเพื่อนด้วยสุดท้ายเนี่ยตัวของบ้าบิ่นเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเคฉันก็รู้สึกกับเธอผิดกับเธอแล้วฉันก็ปลดล็อกวันที่เธอบอกว่าไม่รักฉันแล้ววันนี้ฉันรู้สึกไม่ได้เจ็บเหมือนแต่ก่อนแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเธอบอกให้ฉันไปหาคนที่รักได้แล้วมันคือโคตรปลดล็อกเลยมันเหมือนกับแบบคือตอนที่ผ่านมาคือไอ้บ้าบิ่นมันถูกตัวของโฟมมดกักเอาไว้โดยที่ไม่รู้ตัวรวมถึงมันกักตัวเองด้วยมันกักตัวเองตอนที่บัวเคยด่ามาแล้วว่าแกกักตัวเองไว้ไม่ให้ตัวเองได้รักใครเพราะตัวเองจมปลักอยู่กับความคิดเดิมๆแบบนี้สุดท้ายแล้วก็เลยวิ่งออกไปแล้วก็ไปง้อบัวที่บ้านแล้วก็ขอเป็นแฟนกันมีการถ่ายคลิปกันก็กลายเป็นสุดท้ายก็คือคู่นี้หวานนำไปเลยจ้ะหวานก่อนตัวโฟมมดกับเชียนอีกหวานนำคนอื่นๆไปเลยนะเป็นแฟนกันก่อนด้วยนะลงสตอรี่ฉ่ำไปตรงเต้นนู่นนี่นั่นจนเพื่อนๆอิจฉาอย่างนี้ดีกว่าส่วนไฟฟ้าก็มีแฟนใหม่เหมือนกันแต่ขณะเดียวกันตัวเชียนกับ
ตัวของโฟร์มดเนี่ยเชียนก็ขอเป็นแฟนโฟร์มดบอกว่าโฟร์มดก็บ่นถึงกันที่ว่าวันนั้นโทรไปแล้วไม่รับสายเขากังวลมากๆแล้วเขารู้สึกว่าการคบกับพี่โคตรไม่ปลอดภัยเลยว่ะพี่ก็แบบขอโอกาสครั้งสุดท้ายได้ไหมขอเป็นแฟนกันเจอกันเดือนละครั้งก็ยังดีแต่โฟร์มดไม่คำตอบเลยเลือกที่จะจากไปแล้วหายไปเลยมันตัดภาพมาที่ว่าเดินอยู่บนสยามเราเห็นตัวของบัวกับบ้าบิ่นเป็นแฟนกันเดินด้วยกันแต่บัวอยากทำเล็บมากๆเลยกับพี่เชียนก็เกรงใจโฟร์มดอยู่เนาะก็เลยต้องมาขอแต่ก็ไม่กล้าพูดตรงๆบ้าบิ่นก็เลยขอให้ว่าขอให้บัวทำเล็บกับพี่เชียนได้ไหมซึ่งโฟร์มดก็รู้สึกว่าโอเคแต่ก็รู้แล้วไงว่าพี่เชียนอยู่แล้วใกล้ๆนี่แหละเขามาทำเล็บให้2 คนนี้มันอาจจะหายไปสักเดือนนึง2 เดือนมั้งไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกันตัวเองก็ยังบล็อกเขาอยู่นะครับผมแล้วก็ตั้งชื่อเขาเป็นมิจฉาชีพเวลาโทรมาสุดท้ายตัวเองไปกดเล่น4 เล็บได้4 Secret มันก็ทำให้นึกถึงประโยคแรกที่พี่เชียนเคยบอกว่าถ้าได้4 Secret เมื่อไหร่เก็บไว้ให้ด้วยอย่าพึ่งเดี๋ยวจะเป็นคนทาให้โอ้แค่นั้นมันคือแบบน้ำตาท่วมเลยแล้วแบบนิวเล่นดีมากเล่นแบบรู้สึกแบบฉันรู้สึกผิดกับเขามากๆเลยอะแล้วก็เลยยอมไปกดอันบล็อกเขาอันบล็อกเสร็จแล้วเห็นพี่เชียนที่เขาทำเหมือนตอนที่ขอโทษไฟฟ้าคือตัวของโฟร์มดแบบลงสตอรี่รัวๆขอโทษไฟฟ้าเนาะที่เสร็จชนไฟฟ้ามาเห็นที่เขาลงสตอรี่ก็เลยยอมให้อภัยเช่นกันเชียนทำแบบเดียวกันคือกดสีทุกวันเพื่อดูว่าจะได้สีซีเคร็ตหรือเปล่าเพื่อเราจะทาให้แบบโฟร์มดมันเลยเหมือนกับว่าวันคนหนึ่งกำลังพยายามให้เราขนาดนี้แล้วว่าเรากล้าเปิดใจจะลองเขาอีกสักครั้งหนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยคิดว่ามันเหลือแล้วจริงๆเราควรเปิดใจก็เลยเก็บสีนี้ไว้ก่อนแล้วก็มานั่งรออยู่ตรงรถไฟฟ้าเผื่อจะเจอเขาพอเขาทำสีให้2 คนนั้นเสร็จเนาะสีเล็บเนาะ2 คนนั้นก็ทำสีเล็บคู่กันอีกโอ้จะบ้าตายหวานเกินหวานจนพี่เชียนหึงจนพี่เชียนเดินกลับมารถไฟฟ้าแล้วก็เห็นเด็กคนนึงนั่งอยู่ชาร์จแบตมือถืออยู่ก็เลยเดินไปหาแล้วก็ได้คุยกันได้เคลียร์กันแล้วก็สุดท้ายก็คือได้มานั่งกันที่ลีโดเนาะถ้าเปรียบแปรรักเนี่ยเขาไปเคลียร์กันฉากบอกรักสุดท้ายเนี่ยที่แหลมพรหมเทพคู่นี้ก็คือมาบอกรักกันสุดท้ายที่หน้าลีโดนะครับผมแล้วก็ยื่นสีเจลให้แล้วก็แบบให้อภัยแล้วเราเป็นแฟนกันเถอะการให้ได้จับมืออีกครั้งหนึ่งแล้วทำเล็บก็คือคำตอบแล้วว่าเรามาเป็นแฟนกันจบครับเลิศมากก็เป็นตอนจบแบบเด็กสยามเนาะก็ต้องจบที่สยามสแควร์นะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็เป็นแฟนกันขึ้นรถไฟฟ้าถ่ายลงสตอรี่เลยฮะก็โอเคมากๆแล้วก็ถือว่าเป็นการจบที่คอมพลีทเนาะถึงตัวละครจะเป็นเลดแฟลกก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่าเลดแฟลกจะมีแฟนไม่ได้นะครับผมและเลดแฟลกก็สามารถจะจบออกมาเป็นแบบพอเลดแฟลกคู่กับเลดแฟลกเขาอาจจะเป็นกรีนแฟลกของกันและกันก็ได้นะครับผมก็เข้าใจได้ก็สุดท้ายแล้วตัวละครทั้ง4 คนเนี่ยถ้าพี่แฮมดูมาเนี่ย7 ตอนเนี่ยเป็นเลดแฟลกหมดแหละแล้วก็กลายมาเป็นกรีนแฟลกทีหลังแต่ต้องบอกนะว่ามันไม่มีใครหรอกที่จะเป็นกรีนแฟลกเลดแฟลกได้ตลอดเวลาแล้วมันก็ไม่มีใครที่จะเป็นแบบไม่เคยเป็นเลดแฟลกเลยมันก็อาจจะน้อยมากๆพี่แฮมมานั่งคิดดีๆพี่แฮมมาบอกพี่แฮมเป็นกรีนแฟลกมากแต่พี่แฮมอาจจะกลายเป็นเลดแฟลกของใครบางคนในเวลานี้ก็ได้นะเมื่อกี้มีประโยชน์หนึ่งที่เหมือนกับว่าถ้าไม่อยากคุยก็อยากกักดิก็เห็นไม่ตอบแล้วก็แสดงว่าไม่อยากคุยกันแล้วไม่ใช่หรออะไรเงี้ยจะมาคุยกันทำไมตอนนี้พี่แฮมเป็นอยู่นะครับผมคือพอพี่แฮมเลิกกับแฟนล่าสุดถ้าใครตามพี่แฮมมาก็จะรู้ว่าพี่แฮมเลิกกับแฟนแล้วพอเลิกกับแฟนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ความรู้สึกคือบางทีก็ยังอยากคุยกับใครใหม่ยังอยากจะหาแฟนใหม่อะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าตอนนี้โคตรจะไม่พร้อมเลยยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมมีใครรู้สึกว่ายังไม่ยังอึนกับความรักที่เพิ่งเลิกมาอยู่รวมถึงการที่ว่าตัวเองก็ยุ่งมากๆเลยแต่ก็อยากจะทำความรู้จักเขาไว้ไงทำรู้จักคนใหม่ๆไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ขอคอนแทคติดต่อไว้วันที่เราไปขอเขาเนี่ยเขาก็คงคิดว่าเราจะไปคุยกับเขาหรือจีบเขาอะไรเงี้ยเพราะเราก็เริ่มเปิดบทสนทนาอย่างดีแต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็เหมือนคุยบ้างหายบ้างไม่อยากคุยบ้างเพราะว่าเราก็กลัวเหมือนกันว่าการที่เราคุยไปเรื่อยๆความสัมพันธ์มันจะพัฒนาขึ้นไปแล้วมันจะกลายว่าเราต้องเลือกว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบเราก็เลือกที่จะคุยน้อยๆทักบ้างไม่ทักบ้างมันก็เหมือนเรากักเขาไว้เหมือนกันเนาะหรือเราจริงๆอาจจะไม่เรียกว่ากักก็ได้เพราะเขายังไม่ได้ชอบเราแต่มันก็เหมือนกับว่าเราก็ทำไม่ดีกับคนอื่นเหมือนกันเพราะว่าเราเอาแน่เอานอนไม่ได้ว่าตกลงเราจะยังไงดีแต่เราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่อยากจะเสียเขาไปเพราะยังไม่เริ่มต้นความสัมพันธ์หรือเริ่มต้นลองคุยเลยอยากจะเก็บคอนแทคไว้ก่อนมันก็รู้สึกว่าตัวเองก็เป็นคนเลดแฟลกเหมือนกันนะในช่วงเวลานี้รู้สึกว่าเป็นคนไม่ดีกับใครบางคนเหมือนกันแต่ก็ลงสตอรี่ไปเหมือนกันว่าแบบก็ขอโทษกับคนคุยทุกคนที่กำลังคุยอยู่เพราะว่าตัวเองรู้สึกผิดมากๆเหมือนกันด้วยความที่ตัวเองรู้สึกตัวเองก็ยังไม่พร้อมแล้วตอนนี้งานยุ่งมากพี่แฮมแทบจะไม่ค่อยมีเวลาเลยแบบงานเยอะมากจนรู้สึกว่าถึงให้คบกับใครจริงจังตอนเนี้ยก็รู้สึกว่าจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับเวลาจากเราเหมือนเรามีอย่างอื่นสำคัญที่ต้องทำเหมือนกันอะไรเงี้ยมีผู้ชมมีคลิปมีถ่ายต้องทำมีงานประจำมีลูกดวงที่ต้องดูมีธุรกิจที่ต้องทำ
มันเลยเหมือนกับจนเราแทบจะไม่มีเวลาอยากแบบจะไปให้คนที่เป็นแฟนเราที่เขาจะเข้าใจเราอะแม้เราแต่เราอยากมีแฟนนะมันก็เลยกลายเป็นรู้สึกว่ามันก็ทำให้เขารู้สึกว่าเราอาจจะไม่พร้อมที่จะมีแฟนจริงๆก็ได้ในช่วงเวลาแบบนี้อะไรเงี้ยกลัวเขาจะไม่มีเวลาให้กลัวจะไม่มีเวลาให้เขารวมถึงการที่ว่าคุยกับเขาก็ได้น้อยอาจจะคุยไม่ไปติดปะต่ออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็เลยรู้สึกว่าก็อยากจะเก็บคอนแทคทุกคนไว้ก่อนยังไม่ชวนคุยต่อเพราะกลัวว่าการชวนคุยจะทำให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาก็เลยพิมพ์ลงไปแบบนี้นะผมแต่ก็ไม่อยากจะรู้สึกแย่เหมือนกันหากต้องไปเริ่มชวนคุยแล้วรู้สึกว่าฉันไม่ชูสยูหรือฉันไม่เลือกเธออะไรเงี้ยเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองก็เป็นเรดแฟลกกับใครบางคนเหมือนกันนะก็เลยรู้สึกว่าแบบก็รู้สึกว่าบางครั้งชีวิตเราก็มีเรดแฟลกเหมือนกันก็เข้าใจได้แต่สุดท้ายกลับมาที่เรื่องนี้เราว่ามันคือความสัมพันธ์ที่ถึงจะเป็นเด็กก็จริงเนาะเรามองในมุมของผู้ใหญ่ก็รู้สึกว่าโอ้โหความสัมพันธ์เป็นเด็กจังเลยว่ะมันแค่นี้ก็ไม่อยากเป็นคบแฟนแล้วบางทีแค่นี้ก็รู้สึกอยากจะเลิกแล้วไม่อยากจะไปต่อแล้วอย่างเช่นโฟมด EP นี้ถ้าผู้ใหญ่บางคนกลับมาดูรู้สึกว่าอะไรวะเขาแค่โทรหาไม่รับสายนี่จะเลิกเลยเหรออะไรเงี้ยแต่เข้าใจโมเมนต์ของโฟมดนะบางทีมันกังวลไปแล้วไงมันแพนิคไปแล้วนี่กังวลกับแฟนเก่ามากๆแพนิคกับแฟนเก่ามากแฟนเก่าเคยเหมือนกับหลอกเราอย่างเงี้ย2 ครั้งให้อภัยทั้ง2 ครั้งพอเจอครั้งที่3อีกเขาอาจจะไม่ทำผิดเลยนะแต่เรากังวลไปแล้วความกังวลนั้นเอาออกจากใจไม่ได้สุดท้ายก็เลยเลิกกันอยู่ดีแล้วเขาขอคืนดียังไงก็ไม่อยากจะกลับไปคืนดีแล้วเพราะไอ้ความกังวลนี้มันอยู่ในใจเราจนรู้สึกว่าเรากลัวอันนี้ผ่านไป10 ปีแล้วก็มีคนเชียร์เหมือนกันว่ากลับไปคบแฟนเก่าไหมแต่รู้สึกว่าบางทีมันอาจจะเป็นอยู่แค่มันอาจจะเป็นแค่ความทรงจำดีๆก็ได้เราโตขึ้นมาแล้วเราก็ถามว่าอยากจะกลับไปไหมก็อยากจะกลับไปนะแต่ก็มันก็ยังมีความรู้สึกคือเราต่างคนต่างโตแล้วว่าเหมือนต้องเริ่มเรียนรู้กันใหม่ก็รู้สึกว่ายังไม่อยากจะกลับไปเรียนรู้กับแฟนเก่าใหม่เหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็มีหลายๆอย่างเหมือนกันที่ทำให้เราต้องคิดเนาะแล้วก็รู้สึกว่าบริบทของซีรีส์เหล่านี้มันก็ไม่ต่างกับผู้ใหญ่เลยผู้ใหญ่ก็เจอแบบนี้แหละแต่แค่มันเจอบริบทที่หนักขึ้นหรือยากขึ้นหรือเราอาจจะเป็นคนที่ตัดเร็วขึ้นเข้าใจอะไรง่ายๆขึ้นรอได้มากขึ้นรู้จักช่วงเวลามากขึ้นรู้จักรอมากขึ้นแต่ถ้าจะรอแบบบ้าบิ่นก็ไม่ควรนะฮะรอกับคนที่เขาไม่ได้รักเราอย่างเงี้ยก็ไม่ควรยิ่งโตแล้วยิ่งตัดได้เร็วนะตัดไปเลยนะคนที่เขาไม่สนใจเรานะฮะผมแต่ต้องรู้สึกว่าแต่ถ้าเป็นแบบคุยแล้วยังไม่พัฒนาไปไหนอย่างเงี้ยไม่ใช่สถานะแบบที่เขากักเราไว้แบบชวนคุยเราตลอดแต่ไม่ได้รักเราเนี่ยไม่ก็คุยกับเขาต่อได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องตัดเขาออกจากชีวิตบางคนก็แบบแค่แบบไม่คุยต่อฉันตัดเลยมันไม่ใช่บางทีมันแบบยังไม่เรื่องความสัมพันธ์อะไรไปเลยเขายังไม่รู้สึกว่ารักเราเลยเราก็ยังไม่รู้สึกรักเขาขนาดนั้นเลยมันไม่เรียกว่าการกักนะครับผมก็ต้องแยกแยะเหมือนกันนั่นจะเห็นว่าเรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นในผู้ใหญ่ได้แต่แค่มันคนละบริบทกันแล้วก็อาจจะไม่ได้หวานแหววมีความเทคโนโลยีเข้ามามีความเป็นเจลบอยแบบนี้เหมือนกับเด็กเจนซีเป็นก็ได้แต่ทำไมคนส่วนใหญ่ดูแล้วถึงอินกับเรื่องนี้เพราะว่าทุกคนเนี่ยเคยผ่านเรื่องราวแบบนี้หรือคุ้นเคยหรืออาจจะเกิดเรื่องราวแบบนี้กับคนทุกเพศทุกวัยก็ได้แต่แค่มันซับซ้อนกว่ามันยากกว่าหรือมันจัดการเรื่องเหล่านี้ได้ง่ายกว่าในมุมของผู้ใหญ่แต่ทุกคนคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ถ้าดูมาทั้งหมด7 ตอนพี่แฮมโคตรชมเลยว่าหนังของซีรีส์ของบอสเนี่ยก็ยังเป็นซีรีส์แบบขึ้นหิ้งยังเป็นซีรีส์ที่โคตรจะดีอะไรเงี้ยเราคิดว่าอย่างนิวชัยภักดิ์อย่างเงี้ยปีนี้เราว่าเข้าชิงนักแสดงยอดเยี่ยมหน้าใหม่แน่นอนคือเขาเล่นดีมากจริงๆคิดว่าเขาคงต้องได้รางวัลสักรางวัลอย่างน้อยๆมันต้องมีคือเขาเล่นเก่งมากก็คือชมเลยนะผมเล่นดีมากคือทำไมต้องเป็นชมแต่นิวจริงๆทุกคนเล่นเก่งหมดเลยนะแต่บทของนิวมันโคตรจะเด่นด้วยความสับสนของตัวละครน้ำตาที่นิวเล่นความเป็นแพนคือชอบผู้ชายก็ได้ชอบผู้หญิงก็ได้มันมีความหลากหลายในตัวของนิวมากๆแล้วนิวก็เก็บอารมณ์เหล่านั้นได้ครบถ้วนมันมีความหวานได้โกรธได้เสียใจได้แมนได้ร้องไห้เป็นมันคือแบบครบจบมากก็คิดว่าคนนี้มีเสน่ห์มากอีกคนหนึ่งที่น่าสนอีก3 คนก็น่าสนใจเหมือนกันเราเพิ่งเห็นการแสดงของ PJ ที่เข้มข้นแบบนี้น้องเล่นเก่งมากและน้องก็เล่นแบบดราม่าได้กินใจมากๆส่วนน้องลีออนที่เพิ่งเข้ามาเห็นแบบหน้าใหม่สุดๆเนี่ยน้องลีออนเล่นดีนะน้องเป็นคนที่เล่นดีสายตาน้องแบบว่ามันมีความเป็นมันมีอารมณ์หรือ vibe ของ emotional อยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยส่วนพี่เชียนพี่เชียนนี่แบบเธอคนที่อายุเยอะแล้ว26 27แต่เธอก็มาเนียนเป็นแบบเด็กได้แล้วเธอก็เนียนกลืนด้วยนะแต่เขาเป็นรุ่นพี่ไงแล้วความรู้สึกคือเขาเล่นแบบสายตาเขาดีนะสายตาเขาออดอ้อนเหมือนน้องแมวมากสมชื่อวิเชียรมากคือเราแบบว่าเวลาดูตาเขารู้สึกว่าเราจะแบบเอ็นดูสงสารเขาแม้เขาจะทำเหี้ยก็ตามมันฟีลแบบนั้นจริงๆยิ่งแต่ตาตอนจบมีโคตรอ้อนเลยรู้สึกว่าทุกคนเล่นกันเก่งหมดเลยนะครับผมแล้วก็แบบความเป็นงานของบอสถ่ายด้วยมือถือต่างหากถ่ายได้ระดับนี้มันคือโคตรจะเนี้ยมันคือเป็นความเป็นบ้า
คือเขาพยายามจะทำที่มันแบบสุดโต่งบางอย่างที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนแล้วมันทำออกมาได้ดีด้วยงานบทงานต่างมันดีแต่อาจจะมีบางจุดที่มันกระชับไปหน่อยหรือบางจุดที่เขาพรีเซนต์ออกมาแล้วมันรู้สึกว่ามันเกินเยอะไปหน่อยเช่นแบบฉากเยี่ยวอย่าง EP ก่อนอย่างเงี้ยแล้วว่ามันก็เกินไปนิดนึงนะครับผมแต่โดยรวมแล้วถือว่างานเขาทั้งภาพทั้งเสียงทั้งทุกอย่างการเล่าเรื่องสเต็ปการเล่าค่อนข้างจะเป็นงานที่เนียบมากๆแบบเรียกว่างานแบบงานเกรด AAA อ่ะงานชิงรางวัลอ่ะก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่กระแสยอดเยี่ยมเนาะแล้วก็ดึงคอนเทนต์มาได้เปิดตัวได้บัสเนาะวงด้วยเพลงกักนะครับผมแล้วก็มาปิดด้วย proxy ที่เป็นตัวเอกในเรื่องนะครับผมเพราะว่าเหมือนทุกคนจะคลั่ง proxy มากๆแล้วก็ร้องเพลง proxy เยอะด้วยความที่ proxy มันมีเพลงคนไม่คุยไงก็เป็นการเปิดเรื่องของเรื่องนี้เนาะเพิ่งรู้เรื่องราวทั้งหมดมาถูกเล่าในปี 2022 ถึง 2024 เนาะเรื่องราวช่วงหลังโควิดใหม่ๆที่คนยังอินกับโควิดอยู่แล้วก็มีอยู่ช่วงของ period โควิดก่อนจะมาเจอกันใน 2024 เนาะก่อนคอนเสิร์ตของ proxy ปีที่แล้วที่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ก็ถือว่าเรื่องราวเขาเล่าในอดีตไม่ได้เล่าในปัจจุบันเนาะก็จะเป็นเทรนด์ที่มันเกิดขึ้นในช่วง2 ปีที่เขาเก็บข้อมูลมาแล้วก็หยิบจุดนั้นเอามาเล่าก็ถือว่าเป็นการวางปีที่ถูกเพราะเผื่อว่าเทรนด์มันเปลี่ยนไปแล้วไงแต่กลายเป็นว่าพอซีรีส์เรื่องนี้มากลายเป็นเทรนด์มันก็กลับมาเนาะคนทำเล็บเจลเยอะขึ้นวันนั้นไปถามร้านทำเล็บที่ร้านเนี่ยในซีรีส์ที่อยู่ตรงข้ามกล้วยเนี่ยเขาบอกโอ้โหคิวยาวมากคิวแน่นมากแต่ทุกอย่างมันมีกระแสแล้วไม่มีเทรนด์ของมันเราเป็นรุ่นพี่เราผ่านมาก่อนเราผ่านมาหลายยุคนะครับผมสยามก็มีเทรนด์ของมันเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะอยู่แค่พักเดียวแล้วก็เปลี่ยนเทรนด์มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเด็กเจนใหม่ก็จะชอบอีกแบบนึงเด็กพอโตขึ้นเด็กเจนซีก็อาจจะไม่อยากทำเล็บอีกแล้วก็ได้เราชอบประโยคนี้มากเลยที่ตอนจบที่พี่เชียนถามบอกว่าต่อไปเราทำเล็บอย่างนี้ต่อไปตอนโตไหมใช่มันโคตรจะซิมเปิลเลยว่าพอเราโตขึ้นเรามีบริบททางสังคมมากขึ้นเรามี job title เรามีหน้าที่ที่เปลี่ยนแปลงไปเราอาจจะไม่สามารถสนุกได้แบบนี้แล้วก็ได้แต่ชอบที่พี่เชียนตอบว่ามันก็จะมีสักครั้งแหละบางวันแหละที่อาจจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยคู่กับแฟนของเราเป็นของคู่กันทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปอยู่แล้วก็ได้แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เรายังเป็นอยู่เด็กๆที่ความเป็นเด็กที่เราเป็นอยู่ตอนนี้และความรักของเราที่เป็นอยู่ตอนนี้มันจะเรียนรู้ไปด้วยกันและเติบโตไปด้วยกันและสิ่งที่เราเป็นอยู่เด็กตรงนี้มันจะเก็บไว้แบบนั้นแล้วมันอาจจะไม่เปลี่ยนแปลงไปในอนาคตก็ได้เรายังเก็บมันไว้ได้อยู่เหมือนกับรักแรกของเราที่ยังเก็บในความทรงจำได้แม้เวลาจะเปลี่ยนไปเรายังนึกถึงวันนี้ได้ว่าเราเคยรักกันแค่ไหนจริงๆประโยคมันไม่ได้แปลขนาดนี้นะครับผมแต่พี่ทำแปลเองรู้สึกว่ามันลึกได้แบบนั้นรู้สึกว่ามันก็ complete แหละชอบมากก็ถือว่าเป็นการจบในแบบที่มันควรจะเป็นนั่นแหละนะครับผมซีรีส์ก็ไม่เล่าอะไรเกินกว่านั้นมันพอจะเห็นแล้วว่าทิศทางมันจะเป็นแบบไหนแต่แค่มันมีลูกเล่นในการเล่าเฉยๆนะครับผมก็ถือว่าโอเคมาก complete ครบคู่ได้ครบกันหมดนะครับผมความรู้สึกแบบจนคบกันแบบไม่ค่อยฟินเท่าไหร่มันจะคบกันแค่แบบรู้สึกโอ้ดีใจด้วยพวกเธอได้คบกันแล้วเพราะว่าก่อนอันนี้มันแบบเลดแฟลกกันมาตลอดมันเลยไม่ค่อยฟินขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าเก็บดราม่าได้ดีเก็บโมเมนต์หวานได้น่ารักนะครับผมอย่างบัวกับบ้าบิ่นนี่รักกันจนหวานนะรักกันคนอิจฉาโอเคก็ประมาณนี้ครับผมกับตอนจบของ Jailboy The Series ใครติดตามกันมา7 ตอนขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะครับผมก็ใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กดด้วยใครไม่กด Subscribe กดด้วยนะครับผมสำคัญจริงๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในซีรีส์เรื่องอื่นต่อไปในอนาคตนะครับผมเดี๋ยววันเสาร์จะมีซีรีส์มาแทนในช่วงเวลาวันเสาร์ก็ติดตามกันได้เลยนะครับผมว่าเรื่องไหนจะมาแทนในช่วงของเวลาของ iQIYI ก็รอติดตามกันเดี๋ยวเดือนเมษายนแล้วจะรู้แล้วโอเคก็วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ย้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วติดตามทุกแฮมได้4 ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เป็น X แล้วเนาะแล้วก็ Facebook แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับเพิ่มขึ้นมาถึง TikTok นะครับผม Ham ATH Channel ไปติดตามกันได้นะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย